สวัสดีจ้ะวันนี้พี่ม้าจะมาเล่านิทานเรื่องหมาเพื่อนรักไก่ไปฟังกันเลยมีหมากับไก่เป็นเพื่อนรักกันมากข้ารักเจ้าข้ารักเจ้าข้าก็รักเจ้าข้าก็รักเจ้าเมื่อทั้งสองเดินทางไปด้วยกันพอพบค่ำก็แวะพักแรมที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งไก่ก็บินขึ้นไปนอนบนกิ่งไม้ข้าขอนอนบนกิ่งไม้นะส่วนเจ้าก็นอนอยู่ที่ข้างล่างต้นไม้นั่นแหละอ๋อโอเคได้เดี๋ยวข้านอนข้างล่างนี่แหละนะพอเช้าไก่ก็ขันรับอรุณทันทีเอกแล้วทันใดนั้นเองเจ้าหมาป่าก็ได้ยินเสียงไก่จึงอยากจะกินไก่ขึ้นมาเลยคิดอุบายเดี๋ยวข้าจะต้องกินไก่ตัวนั้นให้ได้จะทำยังไงให้มันลงมาจากต้นไม้ดีนะเจ้าหมาป่าก็เลยคิดอุบายแล้วก็พูดหลังต้นไม้ใหญ่ว่าโอ้เสียงเจ้าช่างไพเราะเหลือเกินได้โปรดลงมาร่วมร้องเพลงกับข้าหน่อยได้ไหมเจ้าไก่ข้าเป็นไก่แต่ข้ารู้ทันเจ้าจิ้งจอกดีหรอกก็เลยตอบไปว่าได้สิแต่ว่าที่ใต้ต้นไม้น่ะมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้นอนขวางอยู่ก็เจ้าช่วยไล่ไปก่อนได้ไหมเจ้าหมาจิ้งจอกตัวอะไรเหรอไหนข้าจะออกไปไล่ให้เองทันใดนั้นเองเจ้าจิ้งจอกหลงกลก็เลยไปที่โคนต้นไม้ทำให้หมาอย่างข้าตกใจหมาจิ้งจอกนี่เฮ้ยแกจะทำอะไรข้าก็เลยกัดเจ้าหมาจิ้งจอกจนตายว้าวข้าเก่งไหมล่ะ ไก่ก็สามารถลงมาหาข้าได้แล้วเจ้ารอดไปแล้วนะเจ้าไก่ทำไมเจอข้าแล้วก็เจ้าได้ไปอยู่ในท้องอ่อนของหมาจิ้งจอกแน่นอน นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเมื่อเผชิญอันตรายเราจะต้องมีสติเหมือนเจ้าไก่ไงมีสติก็จะทำให้เรารอดไปได้เห็นไหมพี่ไก่เก่งไก่เก่งต้องมีสตินะอย่าตกตื่นแตกตื่นเป็นกระต่ายตื่นตูมไปละแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย